น้องอยากจะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็เชิญได้เลยนะครับ เรนูนครพระธาตุประจำวัน แล้วก็ จันทร์ค่ะวันจันทร์นะคะสีชมพูส ด้าน ว ห ย ลัง ๆ ร้า ค่ะ นที่ขายตะกร้านะครับก็จะมีห้องน้ำห้องท่าให้บริการพี่น้องตรงนั้นจะมีน้ำตลอดนะครับน้ำเต็มตลอด สวยงามมากค่ะ ให้บริการพี่น้อง อันนี้รอบๆวัดนะคะรอบวัด สายบุญถ้าเราอยากจะลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยกรรมลอยสิ่งที่เราทำไม่ดีก็เชิญนะครับเชิญที่ศาลา รอบๆวัดนะคะรอบๆวัด ทำนี้นะครับก็เชิญทุกท่านได้เลยนะครับ ไปกันค่ะพระธาตุประจำวันจันทร์ค่ะพระธาตุเรนูนค